ครับพามาชม ZX6R นะครับอันนี้เป็นรถของน้องเจมส์นะครับน้องเจมส์สกลดูจมูกคาร์บอนครับเป็นลายไม้หินอ่อนด้วยนะครับโหโคมไฟหน้าก็แบบสีเหมือนสโมกเลยนะครับอันนี้น้องทำเป็นสีเทาลัมโบมานะครับรอบก่อนก็เพิ่งถ่ายรถของน้องอาร์มไปนะครับอันนี้จะเป็นรถของน้องเจมส์ครับเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะครับอันนี้นี่ก็ใส่ชิวมาใหม่ด้วยนะครับเป็นของพี่หน่อยโซ่ตึงเนาะอันนี้ก็สวยจริงครับสีเทาลัมโบนะครับอัมหน้าก็ยังใช้เป็นของเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมนะครับที่น้องใส่มาด้วยนะครับเป็นสีแบบออกม่วงๆนะครับสายคัดแต่งนี่ครับตรงนี้ยังมีเลยนะครับเนี่ยสวยสวยบางโคนหน้าก็เปลี่ยนมานะครับเป็นตัวมากันตัวแกนโชคไว้นะครับอันนี้ฝุ่นน่าจะโดนยากขึ้นนะครับแต่ก็สวยนะครับอันนี้ชึบ อันนี้ยังไม่ครบใช่ไหมครับแล้วก็สายหม้อน้ำเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสายแซมโก้เลยใช่ไหมครับเป็นแซมโก้ด้วยนะครับตัวนี้สวยนะมันตัดกับสีเทาลัมโบมากเลยนะครับตัวสายหม้อน้ำนะครับดูขนาดน็อตยึดฝาเครื่องนะครับก็ยังเป็นไทเทเนียมนะครับสวยงามมากครับไทเทบางตัวที่ไม่ได้ไดร์สีนะพี่บางตัวไม่ได้ไดร์ใช่ไหมไม่ได้ครับแต่เป็นไทเททั้งหมดสวยสวยนี่ยึดเปท้ายยังเป็นน็อตไทเทเลยนะครับตัวนี้โอ้โหอีกอันหนึ่งนะไฮไลท์เลยก็จะเป็นถังน้ำมันของน้องนะครับที่จะเป็นตัวครอบนะครับเป็นลายคาร์บอนลายหินอ่อนนะครับอันนี้ให้ดูหลายๆมุมนะครับสวยจริงอันนี้น้องเจมยังไม่ได้ทำลายมานะยังเป็นแบบล้นๆอยู่นะมันนี่แต่สีสวยจริงนะครับสีนี้ช่วงหลังเป็นสีเขียวนะครับโอ้โหดูขอบจะหมดขอบแล้วเนี่ยเหลือนิดเดียวน่าจะหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันแค่ไม่ดำสุดเฉยยางเป็นบิดสโตนนะครับอันนี้ไทเทเนียมท่อก็จะเป็นท่อกระป๋องนะครับ SC Project นะครับตัวนี้อันนี้พอ3นิ้วใช่ไหม3นิ้วเนาะแล้วก็รถน้องเจมส์นี่ไปแฟตกล่องมาแล้วนะครับเป็นจูน E20 นะครับอันนี้ดูครับโอ้โหน็อตสวยมากนะครับมียันพักเท้าเลยอ่ะนี่ครับน้องว่าเป็นของเจ้านี้นะครับ TNBO นะครับน็อตไทเทเนียมสวยๆเนียนๆนี่ครับสายหม้อน้ำอีกฝั่งนึงนะครับยึดสวยๆเลยนะครับมาตรงนี้ก็มีเยอะมากน็อตน้องแต่ปั๊มบนยังเป็นของเดิมนะครับตัวนี้เป็นนิสซินเนาะเดี๋ยวว่าตุ้มใบแฮนด์ก็เป็นไทเทเนียมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหน็อตอยู่ข้างในก็เป็นไทเทเนียมโอเคเพราะรถน้องเจมยังไม่ได้ใส่กันสะบัดเนาะอ๋อยังไม่ได้ใส่ของอาร์มนี่จะเป็นไฮเปอร์โปรสีสวยจริงต้องเจมสตาร์ทเองเลยดีกว่าจูนสตาร์ทยากอันนี้จูน E20 มาแล้วนะครับอ
ี่คือเดินไปเรื่อยๆจูนหอบด้วยเนาะอันนี้จูนหอบด้วยนะครับขอท่อ3นิ้วเหมือนรถน้องอาร์มเลยนะโอเคเสียงประมาณนี้ครับ